และสำหรับครั้งนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนมาเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเกาะบาหลีในประเทศอินโดนีเซียนี่เองซึ่งผมก็มีระยะเวลาทั้งหมด5วันนะครับในการท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ไปในที่สำคัญต่างๆซึ่งครั้งนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสนุกมากๆจนเผลอลบวิดีโอคลิปของวันแรกไปอย่างไรก็ตามนะครับมาชมภาพบรรยากาศของวันที่เหลือกันดีกว่าครับแล้วตอนนี้นะครับก็เป็นตอนเช้าของอีกวันหนึ่งซึ่งผมก็เพิ่งตื่นมานะครับวันนี้ผมก็จะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับเป็นวัดที่อยู่ใกล้บริเวณในส่วนของกินตามณีซึ่งมีชื่อเรียกว่าวัดอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันและสถานที่ต่อไปที่ผมจะพาไปกันนะครับนั่นคือปุระบาตูซึ่งก็เป็นวัดแห่งหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ในกินตามณีแต่ก่อนที่ผมจะพาไปดูวัดแห่งนั้นนะครับเรามาดูบรรยากาศที่สวยงามของบริเวณทะเลสาบกินตามณีก่อนดีกว่าครับดูจากวิวที่นี่นะครับอากาศดีด้วยข้างล่างให้ดูด้วยManajer Makro dengan nasional terus ambil ke duit tugas sering aja. และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วที่หนึ่งชื่อว่าวัดปุระประตูหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันก็ข้างหลังก็จะเป็นสไตล์บาหลีที่นี่ก็ดูเป็นวัดที่ดูขลังเหมือนกันนะครับก็อากาศที่นี่ก็จะค่อนข้างร้อนปนหนาวไปใต้ร้อนมากครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ฝนตกหยุดรถไปสักครู่หนึ่งตอนนี้ก็มาเจอที่นี่ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันก็จะให้มาดูมีหมอกควันเต็มหมดเลยที่รถในที่สุดนะครับผมก็มาถึงถูกโรงแรมจนได้
ดูสภาพของที่ดีอย่างหนึ่งคือมองไปข้างนอกก็จะมีวิวของสระว่ายน้ำนะครับเรามาดูกันข้างนอกนี่เป็นไงบ้างเป็นไงเนี่ยเปิดจนได้นะครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่หนึ่งนะครับบริเวณกูต้าที่เรียกว่าทานาลอตนะครับตามมาดูกันดีกว่าครับว่าทานาลอตนะครับซึ่งห่างจากกูต้าประมาณสัก40 กิโลนะครับถ้าผมจำได้ข้างหลังนะครับที่เห็นก็เห็นว่าเป็นวิวที่สวยงามมากส่วนตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูจะมีก็บรรยากาศสวยงามมากบาหลีนะครับเดินจากข้างหลังด้านบีชและสำหรับคลิปนี้นะครับถึงเราจะไม่ได้วีดีโอมาครบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานกับคลิปที่มีอยู่ก็แล้วกันนะครับยังไงนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับและผมสัญญาว่าจะไม่พลาดเหมือนครั้งนี้แน่นอนครับสวัสดีครับ